เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์ที่ร้ายกาจที่สุดมันเป็นสัตว์ที่บ้าเอามากๆครับที่เรารู้เกี่ยวกับคราเคนมันตัวใหญ่มีแขนมากมายที่จมเรือได้จุดประกายทีมให้นึกถึงสัตว์ร้ายและนำมันกลับให้มามีชีวิตสตรีมมิ่งสารคดีระดับโลก79 บาทพิเศษลูกค้า AIS ดูฟรี7 วัน69 บาทต่อเดือนที่ doxilla.com